กราบนมัสการองค์หลวงปู่บุญเพ็งคติโกกราบนมัสการหลวงปู่บุญเพ็งคติโกขน้อยทศพลชัยน้อยจากบ้านหนองบัวบานตำบลหนองบัวอำเภอนิคมน้ำบูรจังหวัดสกลนครมื้อนี้ขน้อยสิได้มาลำสรรเสริญองค์พระธาตุเจดีย์ภูล้อมเขาโอ้ยบุญเอ๋ยบุญของเจ้าสอนเถื่อเอ๋ยผู้เลี้ยงรำเดละนางมาบัดนี้ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมตามพระสงฆ์อีกครองอย่าลืมว่าแม่นแม่เฮาแม่นพ่อเฮาโอ้ยน้อละนมาบัดนี้หวงข้าน้อยขอยอมือน้อมจอมใจโลกนาถหาที่ละลาเจ้ากะขอไหวนมัสการมหาเจดีย์พระธาตุใหญ่นั้นน้อยใหญ่นั้นสถิตอยู่ดอกลำน้ำผู้ล้อมเขาเป็นสถานตั้งอยู่นานนกกายพูนละพังโคนอำเภอขึ้นสกลนครจังหวัดจุฬาเพื่อนำบุญได้ไงกวนผู้ไทยตั้งอยู่ยุ่งอาริยสงฆ์น้ององค์เจ้าประชาไทยได้บูอยู่หลวงปู่มันบรมครูผู้เป็นมาสืบสร้างทางไปเข้าสู่นิพพานหลวงปู่ฝันว่านั้นน้อว่านั้นนับถือปรากฏสืบต่อนะคงสุขนี่แล้ว